ลูกวัย1 ขวบขึ้นไปเริ่มทานอาหารได้บ้างแล้ว แต่บางบ้านคงหนีไม่พ้นปัญหาลูกกินยากลูกเบื่อข้าวใช่ไหมคะลองมาเลือกทำเมนูซุปอุ่นๆให้เขาแก้เบื่อกันค่ะกับเมนูเกี๊ยวเต้าหู้นั่นเองมาเริ่มทำไส้เกี๊ยวกันก่อนค่ะหมูสับเต้าหู้และแป้งสาลีผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนำแผ่นเกี๊ยวมาห่อไส้ที่เตรียมไว้เป็นรูปสามเหลี่ยมใช้น้ำเปล่าแตะมุมเพื่อเชื่อมให้แผ่นเกี๊ยวติดกันห่อเสร็จแล้วก็นำเกี๊ยวไปต้มให้สุกหลังจากนั้นก็ตักขึ้นพักเอาไว้ตักเกี๊ยวและผักกวางตุ้งใส่ในถ้วยปิดท้ายด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวตามด้วยน้ำซุปก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ